สวัสดีครับคลิปนี้พามาชมเครื่องฟอกอากาศ DIY โดยใช้พัดลมดูดอากาศผมใช้งานมา4ปีก็เจอว่าแบบไหนที่ใช้ดีคุ้มค่าอยากจะเอามาแนะนำนะครับตัวนี้ผมเป็นไส้กรองของ Xiaomi แต่เป็นไส้กรองของเทียมผมลองใช้พัดลม2ขนาดนะครับก็จะเป็นทางซ้ายขนาด8นิ้วทางขวาขนาด6นิ้วนะครับถ้าเป็นขนาด8นิ้วเนี่ยคุณจะต้องมีกลวยนะผมตัดตัวที่เป็นลักษณะคล้ายๆกับชามที่เป็นพลาสติกแบบนี้เพื่อทำเป็นกลวยนะครับสังเกตดูตรงนี้จำเป็นจะต้องทำเพราะว่าพัดลมหน้ากว้าง8นิ้วต้องทำแบบนี้ถามว่าได้ประโยชน์ไหมก็ไม่เชิงครับ8นิ้วพัดลมมันแรงจริงแต่ว่าพอเอาเข้าจริงๆเนี่ยไส้กรองมันมีแรงต้านมันดูดลมได้ไม่แรงสุดเท่าที่พัดลมจะดึงได้ทำให้รู้สึกว่ามันไม่ได้ประโยชน์นะครับผมแนะนำขนาด6นิ้วซึ่ง6นิ้วเนี่ยเราสามารถที่จะเอามาใส่ได้พอดีผมก็ตัดตัวที่เป็นขอบฟองน้ำแบบนี้นะครับคุณตัดฟองน้ำแบบนี้ใส่ได้เลยแล้ววางนะครับจะพอดีเป๊ะจริงๆตรงเนี้ยจะมีคาร์บอนด้วยนะคาร์บอนสีดำๆนะอย่างของผมเนี่ยเป็นรุ่นที่มีคาร์บอนสีเขียวนะครับแต่ก็เป็นของปลอมนะก่อนหน้านี้ที่ของแท้แพงๆผมซื้อของปลอมมาในราคาประมาณ500ใช้มาถึงตอนนี้เลยครับผมเปิดเฉพาะตอนนอนกลางคืนนะครับสังเกตดูไม่มี RFID นี่ของปลอมนะก็สามารถใช้งานได้ดีนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการก็สามารถสั่งซื้อได้ทุกสีเลยใช้ได้เหมือนกันตามลิงก์ใต้คลิปนะครับสามารถเอามาทำแบบนี้ซึ่งผมแนะนำเป็นพัดลม6นิ้วมากกว่าเพราะว่า6นิ้วเนี่ยสามารถใช้งานได้พอดีสังเกตตรงนี้แนะนำพัดลมหน้ากลมนะของผมเป็น Mitsubishi นะครับผมใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วเป็นรุ่นนี้นะเป็น Mitsubishi รุ่นนะครับรุ่นก็ตามนี้ V-155L6T นะครับสามารถใช้งานได้ดีพอดีเป๊ะเลยลองวางนะครับนี่นะเป๊ะมากๆเหมือนออกแบบมาให้เข้ากันได้พอดีนะครับอย่างนี้เลยคุณก็สามารถที่จะเสียบไฟใช้งานได้เลยทันทีนะครับวางไว้แบบนี้จากนั้นก็เสียบปลั๊กครับพอเสียบปลั๊กปุ๊บไฟเข้าทำงานทันทีเนี่ยครับผมไม่แน่ใจว่าจะได้ยินเสียงหรือเปล่ามีแค่เสียงลมเฉยๆนะเสียงลมเท่านั้นนะครับเป็นเสียงลมผ่านไส้กรองถือว่าเบามากเดี๋ยวผมไปใกล้ๆอีกทีนี่นะครับลองดูลองฟังเสียงผ่านไมค์นะไม่มีเสียงเป็นเสียงลมแบบนี้ถือว่าสบายๆนะครับลองวัด PM ตอนนี้ PM อยู่ที่46นะผมจะลองเอาไปจ่อสังเกตดู PM ลดลงเรื่อยๆนะครับลมที่ผ่านออกมาถักไส้กรองก็จะถือว่าฝุ่นลดลงเยอะมากเลยตอนนี้เหลือ16 15ไปเรื่อยๆครับลองดูว่าบริเวณที่ลมออกมาจะเท่าไหร่นะครับปล่อยให้เขาดึงลมเข้าไปวัดก่อนเหลือ11ครับค่อนข้างถือว่ามีประสิทธิภาพดีปล่อยให้เขาหมุนแบบนี้แล้วก็ฟอกอากาศแบบนี้ไปเรื่อยๆคิดว่าในห้องน่าจะเหลือ11แน่นอนตามนี้นะครับก็ถือว่าเอามาฝากนะเป็นไอเดียที่ผมใช้งานอยู่เป็นประจำนะครับเป็นบทสรุปแล้วที่ผมลองทดสอบแล้วตั้งแต่หลายปีที่ผ่านมานะครับตอนนี้ก็ถือว่าโอเคเลย PM เหลือ13แถวๆนี้นะครับอยู่ที่ลมนะเขาก็จะมีการวัดแต่ไม่ขึ้นไปมากกว่านี้แล้วครับก็ถือว่าเยี่ยมเลยตอนนี้ลมยังผ่านไส้กรองอยู่ปกตินะทั้งที่ใช้งานประมาณ2ปีนะครับถือว่าโอเคเป็นไอเดียท่านใดที่สนใจก็ลองเข้าไปดูลิงก์สินค้าตามรายละเอียดใต้คลิปที่ผมใส่เอาไว้ให้นะแนะนำเป็นพัดลม6นิ้วนะของยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วเป็นทรงกลมตัวนี้ผมใช้ของ Mitsubishi นะครับถือว่าใช้งานได้ดีโอเคมากๆแต่ถ้าเป็น8นิ้วเนี่ยเวลาที่เราใส่เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูลองเสียบเลยลมก็แรงครับแต่ว่าแรงเท่าเดิมเพราะว่าไส้กรองเขาดึงมาได้เท่านี้ปกติเมื่อสักครู่เราใส่พัดลม6นิ้วเขาก็แรงระดับหนึ่งถ้าเกิดว่ายกพัดลมออกจากไส้กรองลมก็แรงขึ้นนะแสดงว่าพัดลม6นิ้วเนี่ยดึงลมได้ไม่เต็มกำลังอยู่แล้วนะครับฉะนั้นพอใส่พัดลม8นิ้วเนี่ยเขาก็ดึงได้เท่ากับพัดลม6นิ้วนั่นแหละเพราะว่าทั้ง2ตัวทั้ง2รุ่นเนี่ยเขาดึงลมได้ไม่สุดกำลังของเขาอยู่แล้วนะครับฉะนั้นแนะนำเป็นพัดลม6นิ้วน่าจะตอบโจทย์มากกว่าแล้วก็ราคาประหยัดกว่าด้วยนะครับลมออกมาเท่ากันแบบนี้ประหยัดสุดแล้วก็ทนสุดนะเพราะว่าพัดลมดูดอากาศเขาออกแบบมาให้ทำงานหนักอยู่แล้วนะครับก็เอาไอเดียมาประมาณนี้ท่านใดที่กำลังมองหาก็สามารถสั่งซื้อได้เลยหรือถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมจะทดสอบเพิ่มแล้วมาตอบให้นะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ